สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามามัดรวมเมนูไข่กันนะคะ แบบง่ายๆสำหรับชาวคีโตจีนิกนะคะตัวนี้นะคะจะมีขั้นตอนการทำแบบง่ายๆรวมถึงเครื่องปรุงที่ใช้สำหรับชาวคีโตมือใหม่ทุกคนนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระเทียมก่อนนะคะสับกระเทียมให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มผัดกันนะคะ โดยที่เราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะในการผัดขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันเลยนะคะ ซึ่งเราเลือกใช้น้ำมันมะกอกนะคะในการทำทุกครั้งนะคะสำหรับเมนูขีนะทีนี้นะคะเราก็ใส่นี่นะคะแล้วก็ขยี้ไข่ให้แตกเหมือนข้าวผัดเลยนะคะขยี้ในลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะให้ใส่เราใบตำลึงที่เตรียมไว้เลยนะคะนี่นะคะใบตำลึงเขาก็จะคายน้ำอยู่แล้วนะให้เราใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงนะคะน้ำซุปเราก็ทำเองนะคะและเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยนะคะในส่วนนะคะด้วยน้ำมันหอยโลโซเดียมนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะแล้วก็ในส่วนของสารทานความหวานนิดนึงเราชิมรสตามชอบนะคะตอนนี้ปากเขาเรียกอะไรนะความชอบของแต่ละคนนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลานิดนึงนะหลังจากนั้นนะคะสารแทนความหวานนิดเดียวพอค่ะนี่นะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะนะคะทีนี้เราก็จัดเสิร์ฟกันนะคะแค่นี้เราก็ได้เมนูนะคะผัดไข่ตำลึงนะคะแบบง่ายๆบางๆค่ะหั่นไปหลังจากนั้นเราจะใช้ไข่นะคะอยู่ประมาณ4ฟองนะคะใส่ไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะใส่น้ำปลาคีโตลงไปค่ะตามชอบได้เลยและตามด้วยนมอัลมอนด์ค่ะเพื่อที่จะได้ไข่ที่เด้งดึงนั่นเองค่ะตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะไปใช้กระทะกันเลยนะคะใช้กระทะเทฟลอนแล้วก็ใช้น้ำมันนิดนึงนะคะเป็นน้ำมันมะกอกใส่ในลักษณะอย่างนี้เอาไข่นะคะที่เตรียมไว้ลงไปก่อนค่ะค่อยคนคนนะคะเพื่อให้ไข่สุกทั่วนั่นเองค่ะคนหลังจากนั้นค่ะค่อยทยอยใส่นะคะในส่วนของมะเขือในส่วนของมะเขือยาวนะคะที่หั่นไว้นะคะพลิกกลับด้านกันเลยค่ะนี่ไง
นะคะ เสร็จแล้วสำหรับเป็นไงมั่งคะสำหรับเมนูมัดรวม3เมนูหลักๆเลยนะคะสำหรับเมนูไข่ของชาวคีโตนะคะซึ่งทั้ง3เมนูนี้ต้นทุนในการทำไม่เกิน20บาทต่อเมนูค่ะช่วยเราประหยัดเงินด้วยในกระเป๋านะคะก็ลองไปทำดูนะคะสามารถประยุกต์เอาไปทานที่ทำงานได้นะคะสำหรับเมนูไข่ง่ายๆสำหรับชาวคีโตกันค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเรายังมีเพลย์ลิสต์นะคะอาหารสุขภาพคีโตจินิกรวมถึงขนมสุขภาพคีโตรอคุณชมอยู่นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ